การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรของจังหวัดพังงาให้เป็นที่รู้จักแก่ผู้บริโภคโดยทั่วไปสร้างโอกาสและความเข้มแข็งทางด้านการตลาดสร้างความมั่นคงทางด้านรายได้ให้กับเกษตรกรและเครือข่ายเกษตรกรการแข่งขันสุดยอดเจ้าตำรับแกงส้มเมืองพังงาการแข่งขันกระเช้าเล่าเรื่องพืชผลรสเลิศเมืองพังงาการแข่งขันสำรับพังงาศิลปะแห่งน้ำพริกกะปิและเครื่องเคียงพื้นถิ่นการจำหน่ายสินค้าเกษตรและสินค้าอื่นๆของจังหวัดพังงาผมยินดีนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมสินค้าเกษตรคุณภาพของจังหวัดพังงานะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรที่มีคุณภาพนะครับของจังหวัดพังงาออกไว้ให้ชาวต่างจังหวัดหรือจังหวัดอื่นๆได้รู้ว่าสินค้าเกษตรของจังหวัดพังงาของเรามีสินค้าที่คุณภาพเราได้มีการส่งเสริมนะครับสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยเกิดการรวมกลุ่มของพี่น้องเกษตรกรนะครับเพื่อให้มีอำนาจในการต่อรองจังหวัดพังงานะครับก็ได้เล็งเห็นนะครับการรวมกลุ่มของพี่น้องเกษตรกรนะครับจึงได้จัดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการให้ความรู้ทักษะในด้านวิชาการและเพิ่มมูลค่าเพิ่มผลิตนะครับในการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรของจังหวัดพังงาของเรานะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานมหกรรมสินค้าเกษตรคุณภาพดีของจังหวัดพังงาจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับ 2. เน้น